สวัสดีครับวันนี้เราก็มาทายสกินปืนจากเสียงฟินิชเชอร์กันครับผมทำเฮ้ยต้นไม้ไก่อะใช่ปะใช่ต้องปืนไม่จำไม่ได้เลยเสียงปืนกูรู้สึกแบบนี้ตั้งแต่เพจอันแรกมึงเล่นคนเดียวกันเดี๋ยวพวกกูนั่งดูทำเฮ้ยพี่หลุดใช้บ่อยอันนี้ใช้บ่อยจริงทำไมถึงคิดว่าพามผมรักเปล่าIt's all you little homie สวัสดีครับผมจิตบอยครูครับผมเซิร์ฟครับวันนี้เราก็มาทำกิจกรรมกันเล็กๆน้อยๆนะครับผมมาทายสกินปืนจากเสียงฟินิชเชอร์กันครับผมขอตอบเลยกันพังยังรีบเลยครับฮัลโหลแต่ละคนคิดว่าแบบมันยากง่ายไหมง่ายครับเพราะว่าเล่นเกมทุกวันเริ่มเลยที่ข้อแรกอิมพีเรียลสกินมังกรอิมพีเรียลไม่สิบเลยกินกูใช้ทุกวันเลยแต่ไม่รู้จำไม่ได้ไม่ใช่ไม่รู้ชื่อจำไม่ได้จำชื่อไม่ได้ใส่ไม่เคยยิงฟินิชเชอร์ทำไมถึงรู้ใช้อยู่ทุกวันแล้วก็มันก็ใช้เหมือนกันแต่จำไม่ได้ไปต่อกูว่า0 แต้มเลยจ้ะข้อต่อไปวันนี้กระโดดนี้เปิดทั้งช้าแล้วเรามันฟังเหมือนกันทุกอันเลยวะโอ้โหกูไม่ดีหรือกูแก่หรืออะไรวะเนี่ยกูแก่แล้วทำไมถึงรู้ว่าเป็นตรงนี้ก็เสียงชัดเลยวันนี้เป็นเสียงนี้เลยเสียงว่าดินจาหน่อยอ่ะนี่เสียงดินจาหน่อยอันนี้คือพี่ทีไม่รู้หรือว่าเราแค่ไม่รู้แต่มันไม่ทันมันแบบมันยังไม่มีเวลาแบบพอเซตเลยรีเฟกไว้เรื่องเนี้ยว่าอย่างนี้ต้องใช้สมองอ้าวแรงเลยโอเคข้อต่อไปสกินใหม่ฮะสกินใหม่ไม่มีใครจำชื่อได้สกินใหม่คุโรโนมิอะไรอย่างอ่ะคุโรนามิคุโรโนมิไม่ใช่ผมจำไม่ได้หรอไหนซื้อมาไม่ได้ใช้ซื้อมาไม่เคยใช้เหมือนกันทำไมถึงรู้ว่าไม่ถึงรู้ก็ผมใช้บ่อยช่วงแรกๆผมจำได้ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่อ๋องั้นเปลี่ยนซะนะไม่ค่อยโดนเลยไม่ค่อยได้ยินเลยข้อต่อไปทำเฮ้ยเอาใหม่ดิมาหนึ่งต้นไม้ไก่อะใช่ปะใช่ต้องปืนไม่จำไม่ได้เลยเสียงปืนอะไรไม่รู้เลยกูรู้สึกแบบนี้ตั้งแต่เพจอันแรกมึงเล่นคนเดียวกันเดี๋ยวพวกกูนั่งดูเอาเลยต่อนึกไม่ออกอ่ะทำไมถึงรู้ว่าเป็นต้นไม้ก็เป็นเสียงต้นไม้ไงแบบมันโปรยออกมาเลยได้ยินเสียงเลยว่าอะไรวะเนี่ยเราปล่อยให้คนอื่นเล่นประมาณเราปล่อยคนอื่นเล่นอย่ามันเงียบมันปล่อยคนอื่นเล่นเลยข้อต่อไปนะไอ้ของขวัญบาเด็กจำชื่อได้ผมต้องได้ผมจำชื่อได้ไม่ใช่สกินอ๋อผมรู้แล้วทำไมมันบ่อยมันพูดแบบภาษาไทยอะของเล่นมันไม่เอาชื่อจริงแล้วมันแบบต้นไม้อะแต่ถึงมันไม่พูดต้นไม้อะมันนึกใจได้ทันเพราะเราเงียบเลยไม่แต่เมื่อกี้ผมนึกอยู่ไงบัสคุณนึกก็ไอ้สกินก่อนพ่อนึกชื่อหลังก็เอาอันนี้เราแบบว่าให้พูดแค่ชื่อสกินดีกว่าไงโอเคจะนึกชื่อได้ข้อต่อไปทำเฮ้ยพี่หลุดใช่บ่อยใช้บ่อยกับพามเลยเมื่อกี้ผมคิวเดอร์เฟลแล้วกูไปพามาเลยมาแล้วเว้ยตามแรกไม่ถึงรู้ใช้บ่อยอันนี้ใช้บ่อยจริงเลยในแข่งแบบว่าใช้อันนี้เป็นหลักเลยทำไมถึงคิดว่าพามผมรักพามNice พามติดหูอะข้อต่อไปพามไม่ไอ้หมุนน่ะออริจินหมุนน่ะออริจินน่ะขอบคุณนะกูไม่เล่นเลยดีอะผมยังจำไม่ได้เลยเมื่อกี้กูต่อสกินสังกะสีไอ้สกินกูไม่เคยซื้อปืนแม่งจำไม่ได้นะแต่มันบอกหมุนพวกผมจำกูก็จำได้เพราะหมุนแล้วข้อต่อไปพาม
อันนี้ใครอ่ะอันนี้ใครอ่ะ พามโมคะ จริงๆไอ้เก่งควรจะพาให้เก่งตอบพามก่อนอ่ะข้อต่อไป ดีเวอร์ ใช่โอ้ ทำไมเราถึงไปมาก ได้ เห็นเนี่ยเห็น ใช่แต่ก่อนใช้ไงแต่ก่อนนานละ ต่อไปนะ เมียทั้ง โอ้ได้ยินวิสุดท้ายได้ยินวิสุดท้าย เอ้ยเก่งเราเริ่มแผ่วแล้วเหรอ ไม่ใช่จะกินนี้ไงพี่กิน จะบอกอะไรสักอย่างนะรอ กินกากกินกาก อ่ะโอเคข้อต่อไป ไป โอ้ซิงเกิลเลตี้ ผมดูนะเว้ยผมรู้แต่ว่ามันนึกชื่อไม่ออก แม่งมันติดอยู่ในหูอ่ะ ติดอยู่ในหู ในหัว อ๋อ ทำไมถึงรู้ เพราะว่าสกินนี้ชนิดใช้บ่อย มีเสียงดูด อะไรดูด หนุ่มด อุ้ยอะไรดูด ำหนุ่มดำดูดนะกินอ่ะ อันนี้คือทุกคนก็รู้ป่ะแค่แบบว่านึกชื่อ ใช่ โอเคข้อต่อไปข้อสุดท้ายแล้ว ำอะไรวะอุ้ยมันคุ้นมากอะอะไรวะเอาใหม่ดิพี่ เฮ้ยไอสกินคาวบอยมันสกินอะไรวะใช่วะคาวบอยอ่ะ ให้คนฟังอีกรอบ คาวบอยพี่เนี่ยคาวบอยอันนี้ ขอชื่อสกิน แต่ผมนึกชื่อไม่ออกอ่ะมันไม่เคยนึกชื่อเลย มึงไม่เคย นิ ใช้ โออะไรวะ ได้เดียวคอนเทีย ได้โอ้คาวบอยอะไรวะ ไอ้ก็มันเป็นคาวบอยเจอลิฟต์ผมไงเจอลิฟต์พวงน่ะ แต่จำชื่อไม่ได้ จำได้แต่นิโอเลยอ่ะ ทำไมเราถึงรู้อ่ะ ก็ผมเล่นไงแต่ก่อนตอนซื้อมาผม ไม่เคยใช้ ซื้อครบเซ็ตแล้วมาใช้ มีแวนดอลนะแต่มีแฟนทอมนะใช้อยู่วินึงเลย เป็นไงบ้างคอนเทนต์นี้แบบง่ายไหม ง่ายสำหรับมันนะดิก็หนุกดีครับจำไม่ค่อยได้แต่ แต่ว่า ครับก็เรียบร้อยแล้ววันนี้นะครับผมกับคอนเทนต์ทายเสียงสกินฟินิชเชอร์นะครับผมก็ไว้ติดตามกันใหม่นะครับในคลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย